หนุ่มหล่อมาสเซอร์ที่สาวๆเห็นจะต้องกรี๊ดเขาเป็นช่างซ่อมรถมอเตอร์ไซค์มีร้านอยู่แถวหน้าโรงงานเป็นที่หมายปองของสาวๆโรงงานเป็นคนขี้เล่นชอบแกล้งเพื่อนเป็นคนอารมณ์ดีและที่สำคัญเขายังโสดหนุ่มโรงงานใจดีชอบให้อาหารแมวสีส้มเป็นประจำอยู่ตัวหนึ่งแถวหน้าโรงงานทั้งสองคนจะมาบรรจบกันแบบไหนมาเจอกันได้อย่างไรและเกี่ยวข้องอะไรกับแมวส้มตัวนี้โดยเรื่องราวของทั้งสองคนกับแมวอีกหนึ่งตัวจะเป็นเช่นไรต้องติดตามชมเรื่องหนุ่มโรงงานกับร้านซ่อมรถทุกเช้าอานนท์หนุ่มโรงงานใจดีจะจอดรถมอเตอร์ไซค์ตรงหน้าโรงงานมือหนึ่งถือถุงอาหารแมวอีกมือเทอาหารเม็ดลงบนฝาเก่าๆที่ใช้เป็นจานให้เจ้าแมวส้มตัวอ้วนกลมกินอย่างอร่อยกินเยอะๆนะเจ้าอ้วนวันนี้มีปลาทูน่าด้วยเขาพูดพลางลูบหัวมันเบาๆเจ้าแมวส้มครางเมี้ยวแล้วถูหัวกับขาเขาอย่างออดอ้อนในมุมถัดไปอดุลช่างซ่อมรถมอเตอร์ไซค์บ้านอยู่ใกล้ๆโรงงานแอบมองภาพนั้นจากใต้ร่มเงาหน้าร้านซ่อมรถทุกวันเขาอมยิ้มยกแก้วกาแฟขึ้นจิบเบาๆให้แมวกินข้าวเหมือนจีบสาวเลยวุ้ยเขาพึมพำกับตัวเองวันหนึ่งอดุลเกิดไอเดียเทเลนต์ขึ้นมาถ้าเจ้าแมวส้มหายไปหมอนั่นจะทำหน้ายังไงนะตอนเย็นเขาแอบอุ้มแมวส้มไปซ่อนไว้หลังบ้านของตัวเองตั้งใจจะคืนตอนเย็นๆแต่ดันหลับเพลินเช้าวันถัดมาอานนท์มาถึงหน้าโรงงานตามปกติแต่เจ้าแมวส้มหายไปเขาเดินวนหาทั่วบ่นเบาๆด้วยสีหน้าเป็นกังวลเจ้าอ้วนอยู่ไหนเนี่ยจนในที่สุดเขาเดินเข้าไปในร้านซ่อมรถพี่ครับเห็นแมวสีส้มแถวนี้ไหมครับตัวอ้วนๆชอบเดินแถวนี้อดุลยิ้มมุมปากก้มหน้าซ่อมมอเตอร์ไซค์อ๋อแมวตัวนั้นเหรอเมื่อวานเห็นถูกรถเฉียวไปน่ะคำพูดนั้นทำเอาอานนท์หน้าเสียน้ำตาคลอฮะจริงเหรอครับพี่อดุลแอบมองเห็นคนตรงหน้าก้มหน้าร้องไห้เงียบๆใจเขาดันสะกิดขึ้นมาแปลกๆอดุลนึกในใจแค่แกล้งขำๆเองทำไมมันรู้สึกผิดจังวะมือถือถุงข้าวคลุกปลาทูน่ากลิ่นหอมแมวสีส้มวิ่งเข้าไปหาทุกครั้งที่เจอรอยยิ้มเธออบอุ่นยิ่งกว่าแดดยามเช้าฉันแอบมองเธอจากร้านซ่อมรถข้างทางหัวเราะเบาๆทุกครั้งที่เห็นเธอพูดกับแมวไม่รู้ทำไมวันต่อมาอานนท์ยังคงมาหน้าโรงงานเหมือนเดิมถือถุงอาหารแมวในมือทั้งที่ไม่มีเจ้าแมวส้มอยู่แล้วอาดุลเดินเข้ามาทักเฮ้แมวไม่อยู่แล้วมาทำไมอีกล่ะอานนท์ยิ้มโซ่เศร้าผมแค่คิดถึงมันครับผมชอบให้มันมากินอาหารตรงนี้มันดูมีความสุขดีเผื่อมันหายแล้วกลับมาอดุลยืนนิ่งฟังแล้วใจเต้นแรงเขาไม่รู้ว่าทำไมแค่คำว่าคิดถึงมันครับของอานนท์ถึงทำให้เขารู้สึกอุ่นในอกแปลกๆตอนเย็นวันนั้นเขาแอบย่องเอาแมวส้มมาคืนไว้ตรงที่เดิมและนั่งเฝ้าดูอยู่ห่างๆและเช้าวันหนึ่งเมื่ออานนท์เดินมาหลังเลิกงานได้พบเจ้าแมวส้มอีกครั้งเจ้าอ้วนไปอยู่ไหนมาหายไปตั้งหลายวันเขาพูดพร้อมอุ้มมันขึ้นมากอดแน่นน้ำตาแห่งความดีใจคลอเบ้าอดุลมองภาพนั้นยิ้มอ่อนออกมาโดยไม่รู้ตัวหัวใจที่เคยชอบแกล้งดันเริ่มเต้นแรงขึ้นมาทุกทีเธอมายืนตรงหน้าโรงงานเดิมมือถือถุงข้าวคลุกปลาทูน่ากลิ่นหอม
แมวสีส้มวิ่งเข้าไปหาทุกครั้งที่เจอ รอยยิ้มเธออบอุ่นยิ่งกว่าแดดยามเช้า เย็นวันนั้นอดุลเดินถือชามอาหารแมวไปวางข้างๆอานนท์วันนี้ให้กินด้วยกันเลยดีไหมเจ้าอ้วนของนายดูหิวเลย อานนท์หันไปยิ้มเขินๆพี่รู้ได้ไงว่ามันเป็นแมวของผม อดุลยักคิ้ว ก็เห็นมาให้อาหารทุกวันจะไม่รู้ได้ไงล่ะ ทั้งคู่หัวเราะเบาๆ เสียงแมวส้มร้อมเมียวเหมือนจะเชียร์กลายเป็นจุดเริ่มต้นของมิตรภาพที่อบอวลด้วยความรู้สึกบางอย่าง เกินกว่าคำว่าเพื่อน หรือแค่คนรู้จัก ยืนตรงหน้าโรงงานเดิม มือถือถุงข้าวคลุกปลาทูน่ากลิ่นหอม แมวสีส้มวิ่งเข้าไปหาทุกครั้งที่เจอ รอยยิ้มเธออบอุ่นยิ่งกว่าแดดยามเช้า จากวันนั้นอดุลเริ่มหาข้ออ้างมาคุยกับอานนท์ทุกวัน บางวันเอาน้ำมาให้ บางวันแซวแมวใครวะอ้วนกว่าเจ้าของอีก จนความแกล้งกลายเป็นความผูกพันและเริ่มสนิท เริ่มรู้จักชื่อ อานนท์ยิ้มเขินทุกครั้งที่ถูกแซวส่วนอดุลก็หัวใจเต้นทุกทีที่เห็นเขายิ้ม เจ้าแมวส้มเองก็เหมือนจะรับรู้ มันชอบมานั่งเฝ้าทั้งคู่ตอนกินข้าวด้วยกันใต้ต้นไม้หน้าโรงงาน และในเย็นวันหนึ่งอดุลพูดเบาๆ เฮ้ อานนท์ถ้าไม่มีแมวส้มแล้ว นายจะยังมาที่นี่ไหม อานนท์หันมายิ้ม ก็มันไม่ใช่แค่แมวและสิพี่ มันคือที่ที่ผมอยากมา และอีกอย่าง ผมอยากคุยกับคนใจดีอีกคนหนึ่งด้วย เพราะเป็นคนที่ผมอยากเจอ อานนท์พูดพร้อมกับก้มหน้าอายนิดหนึ่ง เสียงหัวใจของทั้งคู่เหมือนเต้นเป็นจังหวะเดียวกัน ข้างๆมีแมวส้มที่ม้วนตัวกลมๆเหมือนกำลังยิ้มอยู่ด้วย เธอมายืนตรงหน้าโรงงานเดิม มือถือถุงข้าวคลุกปลาทูน่ากลิ่นหอม แมวสีส้มวิ่งเข้าไปหาทุกครั้งที่เจอ รอยยิ้มเธออบอุ่นยิ่ง เย็นวันศุกร์แสงอาทิตย์ย้อมฟ้าเป็นสีส้มพอดีกับสีขนของเจ้าแมว หน้าโรงงานเงียบๆมีเพียงเสียงจักรยานยนต์ของอดุลจอดลงข้างๆอานนท์ทั้งคู่มักจะมานั่งคุยกันตรงไม้หินใต้ต้นไม้ใหญ่ข้างรั้ว เจ้าแมวส้มนอนกลิ้งอยู่ใกล้ๆเสียงครางเมี้ยวเบาๆคล้ายจะยุให้คนสองคนพูดในสิ่งที่อยู่ในใจเสียทีวันนี้มันอ้วนขึ้นอีกแล้วนะ ดูดิ เดินทีท้องแทบจะลากพื้นน่ะก็พี่เอาปลาทูมาฝากมันทุกวันน่ะสิอ้าวใครกันแน่ที่เทอาหารให้ทุกเช้าทั้งคู่หัวเราะเบาๆเสียงหัวเราะนั้นกลบความเขินไว้บางๆสายลมเย็นพัดพาเสียงใบไม้ไหวอานนท์ก้มหน้าลูบหัวเจ้าแมวส้มเบาๆพี่อดุลขอบคุณนะครับที่ช่วยดูแลมันด้วยผมดีใจที่มันยังอยู่แล้วก็ที่พี่อยู่ด้วยอดุลนิ่งไปนิดใจเต้นแรงจนแทบจะดังออกมาเขายกมือขึ้นเกาศีรษะพูดติดขัดแบบไม่ถนัดนักคือเรื่องแมวนั่นนะที่มันหายวันนั้นพี่แกล้งเองล่ะเขาพูดพร้อมกับก้มหน้านิดหนึ่งพี่แกล้งเอาไปซ่อนไว้หลังบ้านเองขอโทษนะอานนท์พี่ไม่ได้คิดว่ามันจะทำให้นายร้องไห้แบบนั้นเขาพูดพร้อมกับทำสีหน้ารู้สึกผิดอานนท์เงยหน้ามองด้วยแววตาอึ้งไปชั่วครู่ก่อนจะหัวเราะออกมาเบาๆงั้นพี่ก็คนใจร้ายที่สุดในโลกเลยนะแต่ไม่เป็นไรหรอกผมโกรธพี่ไม่ลงหรอกเพราะพี่ก็ช่วยมันไว้ทุกวันอดุลยิ้มโล่งอกแต่ก็ยังหน้าแดงขึ้นมานิดๆจริงดิงั้นพี่ขอรางวัลหน่อยได้ไหม รางวัลอะไรครับ ก็รางวัลคนสารภาพความผิดไง คืออดุลเขาเกาหลังคอยิ้มแห้งๆก่อนจะพูดเบาๆรางวัลเป็นได้ชอบนายได้ไหมบรรยากาศรอบข้างเงียบงันได้ยินเสียงลมพัดสักพักอดุลหน้าแดงจัดหัวใจเต้นรัวจนแทบหลุดออกมาพี่พูดอะไรน่ะก็
พี่ไม่รู้เหมือนกันทำไมถึงชอบเวลาเห็นนายให้อาหารแมว ชอบเวลานายยิ้ม ชอบเวลานายขมวดคิ้วเวลามันไม่ยอมมากิน พี่ว่าพี่ชอบนายเขาแล้วจริงๆแล้วนายจะว่าไงดีล่ะอานนท์หลบสายตามือยังลูบหัวแมวเหมือนใช้เป็นข้ออ้างไม่ให้มองหน้าอีกคน พี่สมัยนี้แล้วพี่จะกลัวทำไม ผู้ชายสารภาพรักกัน ผมว่ามันไม่แปลกหรอกครับ ว่าแต่จะชอบหรือจะรักดีล่ะ แล้วถ้าผมบอกว่า ผมก็รู้สึกเหมือนกันล่ะครับก็ตั้งแต่วันนั้นที่แมวหาย ผมไม่ได้คิดถึงแค่แมวอย่างเดียว แต่ผมคิดถึงพี่ด้วย ทั้งคู่หัวเราะเขินๆเสียงหัวใจเต้นแรงจนเจ้าแมวส้มหันมามองทำหน้ามึนๆเหมือนจะพูดว่า แมว พวกแกสองคนนี่จะสารภาพกัน หรือจะให้อาหารฉันกันแน่ งั้นเป็นแฟนกันเลยดีไหมตั้งแต่วันนี้ไปเรามาเลี้ยงมันด้วยกันเถอะ อานนท์ยิ้มกว้าง แก้มขึ้นสีแดงละเรื่อ เร็วไปไหมพี่ ผมยังไม่ได้รู้จักชื่อพี่เลย ผมชื่ออานนท์นะครับ พี่ชื่ออดุลน่ะ เห็นหล่อๆเข้มๆแบบนี้พี่โสดอยู่นะ อานนท์หัวเราะจนตาหยีเจ้าแมวส้มครางเมียวเสียงดังราวกับปรบมือให้คู่รักป้ายแดง แสงอาทิตย์สุดท้ายของวันทาบลงบนรอยยิ้มของทั้งคู่ ชายหนุ่มโรงงานกับช่างซ่อมรถ ที่หัวใจมาบรรจบกัน โดยมีเจ้าแมวส้มเป็นพ่อสื่อ ทุกเช้าเธอมายืนตรงหน้าโรงงานเดิม มือถือถุงข้าวคลุกปลาทูน่ากลิ่นหอม แมวสีส้มวิ่งเข้าไปหาทุกครั้งที่เจอ รอยยิ้มเธออบอุ่นยิ่งกว่าแดดยามเช้า สายลมยามบ่าย พัดผ่านหน้าร้านซ่อมรถมอเตอร์ไซค์เสียงไขควงกระทบเหล็ก ดังแกรกแกรกสลับกับเสียงเพลงลูกทุ่นเบาๆจากวิทยุเก่าอดุลนั่งก้มหน้าซ่อมเครื่องอยู่ใต้รถเวฟคันหนึ่ง มือเปื้อนน้ำมันไปหมดข้างๆมีเจ้าแมวส้มนอนหงายกลิ้งอยู่บนผ้าขี้ริ้วเหมือนเป็นเจ้าของร้านตัวจริงประตูร้านเปิดออกพร้อมเสียงรองเท้าส้นสูงดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กหญิงสาวคนหนึ่งในชุดเดรสลายดอกเดินเข้ามาพร้อมรอยยิ้มสดใส สวัสดีค่ะพี่ช่าง รถหนูมีเสียงดังแปลกๆอะค่ะ เหมือนเครื่องจะหลวม อดุลเงยหน้าขึ้น เห็นหญิงสาวยืนอยู่ตรงหน้า ได้ครับ เดี๋ยวพี่ดูให้ เอารถมาจอดตรงนี้เลยครับ หญิงสาวพยักหน้ายิ้มบางๆ พลางกวาดสายตาไปทั่วร้าน จนสายตาหยุดอยู่ที่รูปเล็กๆบนโต๊ะ รูปของอานนท์กำลังอุ้มแมวส้มยิ้มกว้าง อุ๊ย รูปนี้น่ารักจังเลยค่ะ น้องชายพี่เหรอล่ะคะ เธอถามด้วยรอยยิ้มและเอ็นดูแมว อดุลชะงักไปครู่หนึ่ง ก่อนจะหัวเราะเบาๆและเขินๆแล้วตอบอย่างไม่ลังเล แต่เบาๆไม่ใช่ครับ คนนั้นเป็นหวานใจของพี่เองครับ หญิงสาวทำตาโต อ้าว จริงเหรอคะ หน้าตาหล่อเข้มมากอะพี่ ว่าจะขอจีบซะหน่อย แล้วแมวในรูปนี่แมวใคร อดุลยิ้มกว้างจนเห็นลักยิ้มข้างแก้ม แมวของเราครับ เขาเป็นเจ้าของแมวส้มตัวนี้ พูดจบเจ้าแมวส้มเหมือนรู้หน้าที่ เดินมาคลอเคลียขาเขา เมียวเสียงดัง เหมือนยืนยันอีกเสียง หญิงสาวหัวเราะเขินๆ ว้าว น่ารักดีค่ะ ไม่คิดเลยว่าพี่ช่างมีแฟนแล้ว พี่ช่างก็หล่อเข้ม แล้วแฟนก็หล่ออีกด้วย อิจฉาเลย อดุลเช็ดมือด้วยผ้า แล้วพูดด้วยน้ำเสียงอบอุ่น ครับ เขาน่ารักกว่าที่คิดไว้เยอะเลย ถึงน่าจะดุก็เหอะ เขาก็เป็นผู้ชายวัยรุ่น เถื่อนทั่วไปแหละครับ แต่เวลากลับมาก็อ้อนเก่งเหมือนแมวนี่แหละครับ ผมอาจจะดูดื้อเถื่อนดุแต่กับเขาผมยอมทุกอย่างเลยล่ะครับ หญิงสาวยิ้มบางๆ แล้วพยักหน้า โชคดีจังเลยนะคะ ที่เจอคนแบบนั้น ไม่ใช่ทุกคน
ที่จะพูดชื่อคนรักด้วยรอยยิ้มแบบนี้ อดุลหัวเราะ ก็เขาเป็นทั้งแฟน เป็นทั้งเพื่อน แล้วก็เป็นคนที่ทำให้ผมเลิกอยากแกล้งคนไปเลย หญิงสาวหัวเราะเบาๆ และได้จ่ายเงินค่าซ่อม ก่อนจะเดินไปดูรถของตัวเอง แล้วก็จ่ายเงินขับรถออกจากร้านไปเสียความเสียดาย ทุกเช้าเธอมายืนตรงหน้าโรงงานเดิม มือถือถุงข้าวคลุกปลาทูน่ากลิ่นหอม แมวสีส้มวิ่งเข้าไปหาทุกครั้งที่เจอ รอยยิ้มเธออบอุ่นยิ่งกว่าแดดยามเช้าเช้า ฉันแอบมองเธอจากร้านซ่อมรถข้างทาง หัวเราะเบาๆทุกครั้งที่เห็นเธอพูดกับแมว ระหว่างนั้นอานนท์ก็เดินมาพอดี ถือถุงอาหารแมวในมือ พี่อดุลผมเอาอาหารแมวมาฝากครับ เจ้าอ้วนมันเริ่มซนอีกแล้วนะ นี่ไง เจ้าของแมวส้มตัวจริงของร้านพี่มาแล้ว อานนท์ตกใจหันไปมองหน้า ดูเวลาด้วยคุณช่างใหญ่ ไม่อายคนหรือแหมเอาใหญ่เลยนะ แค่คบกันยังไม่ได้บอกเป็นแฟนซะหน่อย เอานึกว่าเป็นแฟนกันแล้วซะอีก อานนท์เอ่ยเขิน ความรักมาเร็วเกินไปไหม ให้ผมตั้งตัวหน่อยสิครับคุณช่างใหญ่ มาทั้งทีนึกว่าจะเหมือนหนุ่มเกาหลี ที่ไหนได้หุ่นอย่างกับยักษ์ ตัวก็สูงใหญ่ จะทักผมแบนหรือเปล่า เอ้า ไอ้น้อง จะกินปลาก็ต้องกินตัวใหญ่ไปเลย จะไปกินทำไมปลาตัวเล็กๆ มันไม่อร่อยหรอก อดุลพูดจบพร้อมกับส่งสายตาแบบมีเล่ห์ไนยอานนท์เอ่ยพร้อมเดินไปนั่งที่โต๊ะม้าหินอ่อน ครับ นายช่างใหญ่ อะไรก็ใหญ่ ตัวก็ใหญ่ ใจก็ใหญ่ อะไรใหญ่อีกนะปลาก็ใหญ่ เดี๋ยวจะจับปลามาเผากินสักวัน อานนท์พูดพร้อมกับหัวเราะเบาๆ อย่าเผามันเลย ปลาตัวเนี้ยมันดำอยู่แล้ว ดำๆแบบเนี้ยกินแล้วจะติดใจนะ มีตัวเดียวในโลก ตัวใหญ่ซะด้วย ว่าแต่เมื่อไหร่จะย้ายมาอยู่กับพี่ ไม่ต้องขี่มอเตอร์ไซค์ไปกลับให้เหนื่อยอันตรายด้วย พี่เป็นห่วง จะได้อยู่ใกล้ที่ทำงานด้วย แตะเข้าประตูตัวเองอีกแล้วนะในช่างใหญ่ ผมลูกคนมีพ่อมีแม่นะ ไม่คิดจะไปสู่ขอผมหน่อยเหรอ เดี๋ยวพี่ไปพรุ่งนี้เลย จะไปบอกว่า ผมชอบลูกสายของแม่คนนี้มากเลย จะเอาค่าดองเท่าไหร่ เอาเข้าไป เดี๋ยวผมขอไปคุยกับพ่อแม่ก่อน เดี๋ยวผมบอกอีกที ไป เข้าห้อง ขอมัดจำไว้ก่อน อดุลพูดพร้อมกับทำหน้าทะเล่น อานนท์หน้าแดง พูดเสียงเบา พี่พูดอะไรอีกล่ะ เขินหมดแล้วเนี่ย แมวนะที่เขินไม่ใช่ผม ฮ่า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 อานนท์พูดพร้อมกับหัวเราะ พร้อมกับหันไปลูบหัวแมวส้มที่นั่งจ้องอยู่ เนอะ เจ้าอ้วน เจ้าของนาย เขาน่ารักขนาดนี้ ใครจะไม่หลงได้ยังไง แมวส้มร้องเหมียว เสียงดัง เหมือนจะตอบรับอย่างภาคภูมิใจ วันนั้นแสงแดดยามบ่าย ลอดผ่านผ้าใบบังแดดสีฟ้าอ่อนของร้าน กลิ่นน้ำมันเครื่องผสมกับกลิ่นปลาทูน่าจากถุงอาหาร และเสียงหัวเราะของสองคนหนึ่งแมว กลายเป็นภาพอบอุ่นที่สุดในร้านซ่อมเล็กๆ ริมถนน ทุกเช้าเธอมายืนตรงหน้าโรงงานเดิม มือถือถุงข้าวคลุกปลาทูน่ากลิ่นหอม แมวสีส้มวิ่งเข้าไปหาทุกครั้งที่เจอ รอยยิ้มเธออบอุ่นยิ่งกว่าแดดยามเช้า เช้าวันอาทิตย์ แสงแดดอุ่นๆ ส่องผ่านหลังคาสังกะสีหน้าบ้านช่างซ่อม อดุลยืนพิงประตูบ้าน มือถือผ้าเช็ดมือ ขณะที่มองอานนท์กำลังขนกล่องของลงจากรถ นี่ ของนายเหรอ ทำไมเยอะเหมือนย้ายบ้านทั้งหลัง ก็ของจำเป็นทั้งนั้นครับพี่ เสื้อผ้า ของแมว แล้วก็หมอน ผ้าห่มอีกนิดหน่อย
แล้วของชิ้นไหนคือของพี่ ของพี่เหรอ ผมให้เป็นเจ้าแมวส้มก็แล้วกัน ให้แมวแทนตัวพี่เหรอ แบบนี้คืนนี้พี่ต้องแย่งที่นอนกับมันแน่เลย ก็พี่อยากให้ผมมาอยู่เองนี่ครับ ใช่สิ พี่อยากให้มาอยู่ เพราะอยากเห็นหน้ายามตื่นนอนทุกเช้า พูดอะไรไม่อายแมวเลยนะพี่ แมวมันไม่รู้เรื่องหรอก มันแค่รู้ว่าพรุ่งนี้มันมีคนเพิ่มมาคอยป้อนปลาทูให้อีกคน ทั้งคู่หัวเราะ ก่อนจะช่วยกันจัดบ้าน เสียงพูดคุยแซวกันไปมา อบอวนไปทั่วห้องเล็กๆ แมวซ่องวิ่งไล่เล่นไปมา เหมือนกำลังต้อนรับเจ้าของใหม่ เย็นวันนั้น บ้านเล็กๆ เริ่มมีกลิ่นหอมของข้าวผัดจากครัว อานนท์สวมผ้ากันเปื้อน ล้างจาน ส่วนอดุลยืนพิงประตูครัวมองอยู่เงียบๆ อานนท์เอ่ย พี่มองอะไรครับ มองแฟนพี่ล้างจาน ทำไม มันผิดกฎหรอ ก็ เปล่า แค่เขิน มันยังไม่ชิน เป็นผู้ชายด้วยกันมันก็แปลกๆ แล้วถ้าเขิน พี่ต้องทำไงดี ให้ช่วยล้างด้วยไหม หรือให้ล้างหลังเสร็จก็พอ จะเอาให้สะอาดเลยดีไหมครับ นายช่างใหญ่ หล่อ เท่ สมาร์ท สาวๆมาจีบเพียบ สาวๆมาจีบก็ไม่มองหรอก มีคนมองแล้ว นายนี่ เสียงหัวเราะดังพร้อมกับเสียงแมวร้อง เมี้ยว เหมือนจะบอกว่า เขินแทนแล้วเนี่ย คลุกปลาทูน่ากลิ่นหอม แมวสีส้มวิ่งเข้าไปหาทุกครั้งที่เจอ รอยยิ้มเธออบอุ่นยิ่งกว่าแดดยามเช้า ฉันแอบมองเธอจากร้านซ่อมรถข้างทาง หัวเราะเบาๆทุกครั้งที่เห็นเธอพูดกับแมว ไม่รู้ทำไมใจมัน หลังมื้อเย็นทั้งคู่มานั่งบนโซฟาเล็กๆ เจ้าแมวส้มปีนขึ้นมานอนบนตักอานนท์อดุลเอนหลังพิงพนัก พูดเบาๆ นี่นาย ครับ นี่คือวันแรกที่เราอยู่ด้วยกันนะ ครับ ผมก็ยังไม่ชินเท่าไหร่ ไม่ต้องชินเร็วหรอก ค่อยๆไป เดี๋ยวพี่จะทำให้รู้ว่า อยู่ด้วยกันมันอบอุ่นแค่ไหน อดุลพูดพร้อมส่งสายตาหวานเยิ้มอานนท์ยิ้มบางๆ อบอุ่นแบบนี้ หรือแบบกวนๆ แบบที่พี่ชอบแกล้งผมล่ะครับ ก็ทั้งสองแบบนั่นแหละ พี่ถนัดทั้งอบอุ่น ทั้งกวน ทั้งคู่หัวเราะพร้อมกัน แสงไฟในบ้านส่องลงบนเจ้าแมวส้มที่นอนขดอยู่ตรงกลางระหว่างพวกเขา เหมือนเป็นสัญลักษณ์ของชีวิตใหม่ที่เริ่มต้น อานนท์เสียงอดุลเรียกเบาๆ ครับพี่ อานนท์ขันรับแล้วหันหน้าไปมอง อดุล ขอบคุณนะ ที่ย้ายมาอยู่ด้วยกัน บ้านมันดูมีชีวิตขึ้นเยอะเลย ผมก็ขอบคุณพี่ครับ ที่เปิดบ้านให้ แล้วก็เปิดใจให้ผมด้วย อานนท์พูดพร้อมกับทำหน้าเขินๆ อดุลยิ้ม ยกมือขึ้นยีผมของอานนท์เบาๆ คืนนี้อย่าลืมล็อกประตูให้ดีนะ กลัวโจรเหรอครับ เปล่า กลัวพี่อดใจไม่ไหวตั้งหาก อานนท์หน้าแดงเถือกจนถึงหู พับ พี่อดุล ล้อเล่นนะ พี่พูดจริงๆนะ แค่จะบอกว่าดีใจที่นายอยู่ตรงนี้ เจ้าแมวส้มเงยหน้ามอง แล้วร้องเมี้ยวเหมือนพูดว่า พวกแกนี่หวานเกินไปแล้วนะ ทั้งคู่หัวเราะ ก่อนที่เสียงหัวเราะนั้นจะกลายเป็นความเงียบอบอุ่นในคืนแรกของบ้านหลังใหม่ บ้านที่เต็มไปด้วยความรัก ความแกล้ง และเสียงหัวใจที่เต้นเป็นจังหวะเดียวกัน เช้าเธอมายืนตรงหน้าโรงงานเดิม มือถือถุงข้าวคลุกปลาทูน่ากลิ่นหอม แมวสีส้มวิ่งเข้าไปหาทุกครั้งที่เจอ รอยยิ้มเธออบอุ่น เวลาผ่านไปหลายเดือนหลังจากวันที่อานนท์ย้ายมาอยู่บ้านเดียวกับอดุล บ้านเล็กๆ ริมถนนซ่อมรถ
ดูไม่เหงาอีกต่อไป เสียงหัวเราะ เสียงแมวร้อง และกลิ่นอาหารอร่อยๆลอยอับโอนในทุกเช้า ทุกวันอาทิตย์ อานนท์จะล้างจาน ส่วนอดุลจะนั่งเช็ดอะไหล่รถอยู่หน้าบ้าน ระหว่างนั้น เจ้าแมวส้มจะนอนกลิ้งกลางพื้นเหมือนเจ้าบ้านตัวจริง เจ้าอ้วนมานี่เร็ว จะกินปลาทูน่าไหม อานนท์เรียกพร้อมตักปลาทูน่าลงจาน ปลาที่ทอดไว้ เก็บไว้ให้พี่กินด้วย ไม่ใช่ให้ไอ้ส้มมันหมด ก่อนที่พี่จะได้กิน อดุลตะโกนเข้ามาจากทางหน้าบ้าน ไม่หมดหรอก ทอดไว้เยอะ พี่อดุลได้กินอยู่แล้ว ถ้าไม่กินปลา กินอย่างอื่นได้ไหม อดุลตะโกนมาอีกครั้ง จะกินอะไรล่ะ กินข้าวที่ผมทำให้ไงครับ จะคิดไปถึงไหนเนี่ย อดุลหัวเราะเสียงดัง จนแมวส้มสะดุ้ง แมว แล้วเดินหนีไปอย่างงอนๆ ดูสิ แมวยังเขินแทนเลย หรือมันอิจฉากันแน่ ว่าใครเป็นที่รักพี่มากกว่ากัน ถ้าให้เลือก พี่คงตอบไม่ได้หรอก เพราะพี่รักทั้งนายทั้งมันเลย อานนท์ยิ้ม เขาเดินไปนั่งข้างๆ เอาหัวพิงไหล่ช่าง แสงแดดอ่อนๆ ส่องลอดผ่านหลังคากระทบขอบแก้มของทั้งคู่ อบอุ่น เรียบง่าย และมีความสุขอย่างที่สุด ตอนเย็นทั้งคู่มักจะนั่งหน้าบ้าน ดูแมวส้มไล่จับผีเสื้อในสวนเล็กๆ บางวันฝนตก บางวันแดดแรง แต่ทั้งคู่ก็ยังนั่งอยู่ตรงนั้นเสมอ จำได้ไหม ตอนแรกที่เราเจอกัน จำได้สิ พี่แกล้งผมจนร้องไห้เลย นั่นสินะ ถ้าไม่แกล้งวันนั้น คงไม่ได้รู้จักกันแบบนี้ งั้นผมก็ต้องขอบคุณแมวส้ม ที่ทำให้เราเจอกัน อดุลพยักหน้าหันไปมองเจ้าแมวที่นอนขดอยู่บนตักอานนท์มันนี่แหละพยานรักของเรา ถ้ามันพูดได้คงบ่นแน่ๆว่าพวกเราหวานเกินไป อานนท์หัวเราะ หวานก็ดีแล้วครับ อย่างน้อยมันก็พิสูจน์ว่า ความรักของเราจริงใจ อดุลยกมือขึ้นลูบผมอีกคนเบาๆ อยู่กับพี่แบบนี้ไปนานๆนะ ครับ ผมจะไม่ไปไหน อดุลมองหน้าสักพัก ไปสิ เข้าไปในห้องกัน ครับนายช่างใจเกินร้อย เมื่อคืนไม่พอเหรอ อยู่กับพี่เนี่ย รู้สึกว่าเปลืองตัวจังเลยนะครับ พรุ่งนี้ผมทำงานแต่เช้า อานนท์พูดพร้อมกับหัวเราะเบาๆ ยังไม่ชินอีกเหรอ แล้วมีความสุขไหมล่ะ อดุลพูดพร้อมกับทำมาทะเลน ถ้าไม่มีความสุขจะอยู่ด้วยกันมาถึงวันนี้เหรอครับ ผมคงเลิกไม่ได้แล้วมั้ง อดุลพูดพร้อมกับยื่นหน้าไปหอมแก้มฟอร์ดใหญ่ แมวส้มเงยหน้าขึ้นมองเหมือนเข้าใจทุกคำ มันยืดตัวแล้วม้วนขาเข้าหากัน ก่อนจะหลับตาพริ้ม เสียงลมหายใจของมันคลอไปกับเสียงหัวใจสองดวงที่เต้นเป็นจังหวะเดียวกัน แสงอาทิตย์สุดท้ายของวันทาบลงบนหลังคาบ้านเก่าๆ ที่นั่นมีชาย2 คนกับแมวสีส้มตัวหนึ่ง ไม่มีดอกไม้ ไม่มีแหวน ไม่มีคำสาบานใหญ่โต มีเพียงความรักจริงที่เรียบง่าย อบอุ่น และงดงามในแบบของพวกเขา บ้านหลังนี้มีเรา2 คนกับเจ้าแมวส้ม และนั่นก็พอแล้ว ทุกเช้าเธอมายืนตรงหน้าโรงงานเดิม มือถือถุงข้าวคลุกปลาทูน่ากลิ่นหอม แมวสีส้มวิ่งเข้าไปหาทุกครั้งที่เจอ รอยยิ้มเธออบอุ่นยิ่งกว่าแดดยามเช้า ฉันแอบมองเธอจากร้านซ่อมรถข้างทาง หัวเราะเบาๆทุกครั้งที่เห็นเธอพูดกับแมว ไม่รู้ทำไม ใจมันเต้นแรงทุกคราว เลยเพลอคิดแพลงแทนว่าจะลองแกล้งดูแมวส้มหายไปแล้วฉันพูดด้วยใจเล่นๆแต่เธอกลับน้ำตาไหลพูดเบาๆว่ามันเหมือนเพื่อนฉันนะ ตอนนั้นหัวใจฉันเหมือนจะละลาย